วัสดีครับตอนนี้ยังไม่9โมงเลย เราเข้ามาในปาร์คกันแล้ว พักโรงแรมยูนิเวอร์แซลครับก็ได้เข้าปาร์คก่อน1ชั่วโมงวันนี้ปาร์คเปิด10โมงตอนนี้ยังไม่9โมงเลยเขาก็ให้เราเข้ามาแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนแฮร์รี่พอตเตอร์พาแม่มดมา2คนมาสมัครเข้าโรงเรียนเลือกบ้านมาจากบ้านคนหนึ่งกิฟฟินดอร์คนนี้ฮัฟเฟิลพัฟใช่ป่าวะอ๋อเรเวนคราวอุ้ยมีโบบาตองด้วยเหรอและโซนแรกที่ต้องพุ่งตัวมาแบบไม่ต้องคิดก็คือ The Wizard World of Harry Potter ครับเดินผ่านประตูหมู่บ้านฮอกมีดเข้ามาปุ๊บก็ฟีลลิ่งคือใช่มากนี่ถ้ามาตอนหน้าหนาวนะที่เนี่ยน่าจะเป็นที่เดียวในโลกที่มีหิมะตกของจริงด้วยนะครับนี่ร้านไม่กวาด3ด้ามอะบูมสติ๊กเหรอเราก็แวะแชะภาพกันพอเป็นพิธีนะครับก่อนที่จะไปลุยเครื่องเล่นแรกของวันนี้ให้มันตื่นตัวกันสักหน่อยไปกันครับกับ Flight of the Hippogriff รถไฟเหาะเบาๆที่ยังไม่ถึงขั้นตีลังกาตอนนี้เรากำลังต่อแถวจะเล่นฮิปโปกิฟกันนะครับรอ5นาทีเหรอตอนไปที่ญี่ปุ่นเราไม่ได้เล่นอันนี้กันเดี๋ยวจะดูสโนว์กรีดดูป๊าดูโฟกัสกรีดด้วยมาเร็ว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 ไม่อยากเล่นอุ้ยป๊าหัวเสียทรงแต่เช้าเนี้ยดีอากาศดีพอลงมาเท่านั้นแหละครับสภาพคือแบบหัวกระเจิงเป็นลังนกครับเอาจริงๆเด็กๆนะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ที่น่าจะไม่ไหวก็น่าจะเป็นป๊ากับม้านี่แหละครับวิญญาณแทบจะดูดออกจากร่างไปแล้วนี่มากำลังต่อแถวซื้อบัตเตอร์เบียร์สุราเมระยะมัชฌาปตาเดี๋ยวเรามาชิมบัตเตอร์เบียร์กันจากคำล่ำลือที่บอกว่าหวานเจี๊ยบมันเป็นยังไงกินแล้วแบบให้ฟองติดปากด้วยต้องติดปากไม่ติดปากนับว่าไม่ได้เจียกันหวานมากเป็นไงบ้างบัตเตอร์เบียร์มีคนบอกว่าเป็นน้ำเชื่อมอ่ะเราก็เลยแก้เกมด้วยการสั่งแบบสเลอร์ปี้ครับหรือฟิลเบียร์วุ้นนั่นแหละครับเฮ้ยมันเลิศนะอร่อยดีครับไม่ได้หวานเลี่ยนอย่างที่คิดเลยครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหิมะตกก็จะได้ฟิลกว่านี้สำหรับใครที่ชอบหวานก็อร่อยดีนะก็อร่อยดีนะอร่อยอ่ะอร่อยดีจริงๆไม่ได้อวยหรือเพราะเราสั่งแบบสเลอร์ปี้ถ้าเป็นน้ำมันอาจจะหวานกว่านี้ป่ะพอเรากินน้ำกินท่าเสร็จก็ต้องมาเช็คอินตรงนี้กันก่อนครับมันคือรถบินได้ของรอนครับมุมนี้ของที่ปักกิ่งเขาพิเศษกว่าที่โอซาก้านะครับเพราะว่าแบ็กกราวด์ด้านหลังเราจะมองเห็นปราสาทฮอกวอตส์ตั้งตระหง่านอยู่ด้วยนะครับถ่ายรูปออกมานี่คือปังสุดๆเอาล่ะไปลุยกันต่อครับกับเครื่องเล่นตัวท็อป Harry Potter and the Forbidden Journey คราวก่อนที่ญี่ปุ่นนี่โฟโต้หลับตาปีสวดมนต์ตลอดทางนะไม่กล้ามองอะไรเลยครับวันนี้เรามาสอบซ่อมกันใหม่ครับมาดูกันซิว่ารอบนี้โฟโต้จะลืมตาดูเวทมนต์หรือจะหลับตาปีเหมือนเดิมครับอ้าวไปลุยกันเลยนับคะแนนบ้าง爱上你的 nice บินแล้ว
อนนี้ก็เริ่มจะสายแล้วสวนสนุกเปิดรับนักท่องเที่ยวตามปกติแล้วครับคนก็เริ่มไหลมาเทมางั้นเรา move on ไปโซนถัดไปกันดีกว่าครับทะลุมิติมาที่ Jurassic World Isla Nublar โซนนี้ก็มีเครื่องเล่นที่ห้ามพลาดก็คือ Jurassic World Adventure เป็นการนั่งรถเข้าไปทัวร์ปาร์คแบบชิลๆสัตว์ที่ไหนล่ะอยู่ๆเจ้า Indominus Rex ตัวโหดก็แหกกรงหลุดออกมาจ้าโอ้โหทำดีมากๆนะครับฟีลเหมือนหลุดเข้าไปในหนังจริงๆสมจริงสุดๆเด็กๆนี่ร้องกรี๊ดลั่นรถเพราะว่าอินจัดนะครับเขาบอกเลยว่าใครมาปักกิ่งเครื่องเล่นนี่คือห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับรับประกันความมัน自动驾驶联网展品避让技术即将在你眼前展开。对象甲流微型机舱。希望大家今日时光。กรี๊ดกันจนเจ็บคอขอแวะมาดูโชว์พักเสียงกันที่โซนฮอลลีวูดครับกับโชว์ระดับไฮไลท์ครับเป็นโชว์ชื่อ Untrainable ครับเป็นละครเวทีเรื่อง How to Train Your Dragon เขาบอกว่าโปรดักชั่นเขาอลังการงานสร้างมากนะครับทั้งคนแสดงจริงทั้งแสงสีเสียงควันต่างๆครับแล้วก็ภาพโฮโลแกรมลอยทะลุตานะครับไฮไลท์ที่ทำเอาว้าวสุดๆคือฉากที่ฮิกคัพนะครับขี่เจ้าเขี้ยวกุดบินโฉบไปรอบๆหอคือดีงามจนขนลุกเลยครับควรค่าเหตุการณ์มาดูสุดๆครับไปต่อความน่ารักกันที่มินนี่แลนด์ที่นี่เขาเคลมว่าใหญ่ที่สุดในโลกครับใหญ่กว่าที่ญี่ปุ่นและสิงคโปร์นะแต่สิ่งแรกที่เราพุ่งตัวเข้าไปครับไม่ใช่เครื่องเล่นครับเป็นร้านขายของเล่นจ้าซึ่งจริงๆมันคือทางออกของเครื่องเล่น Despicable Me Minion Mayhem นั่นแหละครับบ้านเมนเนียนแล้วนะครับเอาไป USJ ที่ญี่ปุ่นเราไม่ได้เล่นเมนเนียนกันเครื่องเล่นนี้จะเป็นแนวดูหนัง3มิติครับบนเครื่องซิมูเลเตอร์นะที่มันโยกไปเขย่ามานะครับซึ่งมันก็เขย่าแรงเอาเรื่องอยู่นะก็ถ้านานกว่านี้อีกนิดนึงป๊ามาก็น่าจะอ้วกโชว์เมนเนียนแน่นอนครับวันนี้เรามึนๆน่ะสนุกแก่แล้วเนี่ยแก่แล้วเนี่ยปล่อยไลโบวันนี้ไปเล่นกัน2 คนแล้วมาไปไหวแล้วเล่นเมนเนียนแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ขู่จนแบบใจสั่นเลยบอกมันน่ากลัวมากเขย่าแรงมากใครมีปัญหาหัวใจอย่าเล่นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเป็นซิมูเลเตอร์นั่งรถแล้วมันก็เขย่าแค่นั้นแหละมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นตอนนี้น่าจะเป็นช่วงพีคไทม์เครื่องเล่นทุกอย่างนี่รอนานมาก100 นาทีอัพเดินเซออกมาจากมินเนี่ยนครับเราก็มาโฉบแวะดูโลกอนาคตที่โซน Transformer Metrobase โซนนี้มีรถไฟเหาะที่น่าจะโหดสุดในปาร์คและชื่อ Decepticoaster ครับมันตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังซึ่งแน่นอนครับพวกเราก็พร้อมใจกันมองหน้าแล้วบอกว่าบายผ่านแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ
มาถึงโซนวอเตอร์โวหนังคลาสสิกที่เด็กยุคนี้เกิดไม่ทันแล้วแน่นอนครับแต่เวลาเราเหลือๆครับแถมเล่นของเด็ดๆไปหมดแล้วเราก็เลยขอมาแวะนั่งพักขาดูสตันท์โชว์กันซะหน่อยการเลือกที่นั่งคือความท้าทายครับเขาจะแบ่งสีตามระดับความเปียกครับสีฟ้าคือโซนเปียกยันเงาครับส่วนสีแดงคือโซนผู้รอดชีวิตครับและแน่นอนครอบครัวเรารักความสงบครับเรานั่งสีแดงแน่นอนพอมาโชว์นี้จะเหมือนที่โอซาก้าเลยนะครับใครเคยดูที่ญี่ปุ่นมาแล้วจะข้ามโซนนี้ไปเลยก็ไม่ได้ผิดกติกาแต่อย่างใดครับและแล้วก็มาถึงโซน Exclusive ครับที่มีแค่ที่ปักกิ่งที่เดียวในโลก Kung Fu Panda Land of Awesomeness โซนนี้จะอยู่ในร่มทั้งหมดเลยนะครับใครมาเจอฝนตกหรือแดดร้อนจัดๆนี่หนีเข้ามาซุกในนี้ได้เลยเพราะว่าเขาจำลองบรรยากาศหมู่บ้านอโปตอนกลางคืนครับแต่มันแอบมืดไปนิดนึงนะผมว่ามันมืดจนตอนแรกนึกว่าไฟดับครับหรือเขากลัวว่าสว่างไปแล้วมันจะไม่สมจริงเขาไม่รู้เครื่องเล่นในนี้มี3อย่างครับเบาๆชิวๆทั้งหมดเลยครับเริ่มจากกระเช้าบอลลูนโคมไฟหมุนๆครับต่อด้วยม้าหมุนที่ไม่มีม้าครับเพราะเป็นตัวละครในกังฟูแพนด้าแทนไม่รู้เด็กๆมีเวทมนต์อะไรกับม้าหมุนครับเจอเมื่อไหร่เป็นต้องโดนครับ ไม่มีอะไรทำครับมานั่งม้าหมุนเก็บตกและไฮไลท์ของโซนนี้คือ Kung Fu Panda Journey of the Dragon Warrior ชื่อจะยาวไปไหนเนี่ยเป็นฟิลนั่งเรือล่องไปตามแม่น้ำครับแล้วดูเรื่องราวของนรกมังกรแล้วก็จะมีจังหวะให้ล่องแก่งซิ่งลงน้ำนิดๆแบบเบาๆนะครับเด็กๆก็เล่นได้สบายมากครับชิลสุดๆเผลอแป๊บเดียวค่ำซะแล้วครับแสงสีตอนกลางคืนของโซน Transformer นี่สวยมากๆครับได้ฟิลโลกอนาคตไซไฟแบบสุดๆขอแวะแชะภาพรัวๆก่อนจะปิดท้ายทริปวันนี้กันครับและเราก็มาจบวันกันที่โชว์ Nighttime Magic at Hogwarts Castle ครับเป็นการฉายภาพแมปปิ้งแสงสีเสียงลงบนปราสาทฮอกวอตส์ครับอลังการมากเวลาโชว์ของเขาก็จะไม่ตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่าฟ้ามืดตอนไหนอย่างช่วงที่ฟ้ามืดเร็วก็จะเริ่มตอน 1:15 นะครับแต่ถ้าช่วงไหนฟ้ามืดช้าก็อาจจะไปเริ่มนู่นเลยครับ 20:30 แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะพลาดครับเพราะว่าเขามีโชว์รันกันเรื่อยๆครับทุก15 นาทีเลยครับรอบหนึ่งใช้เวลาดูเพลินๆประมาณ 5-6 นาทีเท่านั้นครับ
เป็นอันจบภารกิจทริปตะลุย Universal Studio ปักกิ่งของครอบครัวเราในวันนี้เรียบร้อยครับรอดตายมาได้ทุกเครื่องเล่นเด็กๆก็แฮปปี้หน้าบานสุดๆส่วนป๊ามาก็ขอตัวไปนวดขาก่อนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ